เออมึงก็เรื่องเจ้ามึงรู้จักว่ากระดุมไม่ใหญ่จริงหรือเปล่ามึงตัวนั้นคือดับนิดครับอ่ะที่จะกำลังเกี่ยวกับนิดมึงก็รับคนไทยละทั่วเมื่อรับตัวนั้นแย่เมื่อรับตัวนั้นเดินทางแต่กันได้แค่เราเจ้าแค่ใช้มือไม่ฮะเพราะเราใช้เนี่ยเพราะเราคิดว่าอะไรกันไม่คิดไม่ได้ไม่ยอม